ไปดูที่จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เกิดพายุฤดูร้อนนะคะแล้วก็มีลูกเห็บตกหลายอำเภอค่ะรายงานให้ทางจังหวัดทราบถึงความเสียหายเบื้องต้นมีบ้านเรือนเสียหายหลายร้อยหลังคาเรือนในพื้นที่ 8 อำเภอค่ะเมื่อวานนี้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่โรงเรียนหมากบ้าโคกกลางอำเภอกุมภาวะปีปรากฏว่าอาคารเรียนที่เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ถูกแรงของพายุพัดหลังคาอาคารออกไปทั้งหลังเลยค่ะต้นไม้ขนาดใหญ่ก็หักโค่นลงมานี่แหละค่ะภาพที่เห็นกันอยู่ทางกำลังทหารชุดปฏิบัติการพื้นที่ร13,200ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ก็เลยร่วมกันกับทั้งชาวบ้านกับคุณครูในพื้นที่ทำการเคลื่อนย้ายเศษซากหลังคาที่ตกลงมานะคะก็จะทำความสะอาดแล้วเตรียมซ่อมแซมต่อไปนี่แหละค่ะต้องช่วยกันขนย้ายหลายแรงกันหน่อยรายงานนะคะที่ได้รับมามีความเสียหาย26หมู่บ้านรวมแล้ว322หลังคาเรือนมีโรงเรียน2แห่งโบสถ์คริสต์1แห่งหอกระจายข่าว2แห่งวัด2แห่งค่ะซึ่งทางจังหวัดและเหล่ากาชาดจังหวัดก็จะเตรียมมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยพิบัติต่อไปค่ะ